ไรอัน แอนเดอร์สัน ชายหนุ่มวัย 35 ปีเคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดในฐานะ CEO ของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในนิวยอร์ก เขามีชีวิตที่ใครหลายคนอิจฉา เพนท์เฮาส์หรูใจกลางแมนฮัตตัน รถสปอร์ตและรายได้มหาศาล แต่สิ่งที่เขาไม่มีคือความสุข คืนหนึ่งหลังจากการประชุมที่เต็มไปด้วยความเครียด เขาเล่นอินเทอร์เน็ตเพื่อมองหาสถานที่ท่องเที่ยวในเอเชียเพื่อพักผ่อน ชุดภาพถ่ายทะเลในประเทศไทยดึงดูดสายตาเขาโดยเฉพาะภาพชายหาดที่ดูเงียบสงบไม่พลุกพล่านแตกต่างจากเมืองใหญ่ที่เขาอาศัยอยู่ เมื่อเขาศึกษามากขึ้น ไรอันพบว่าทะเลแถบภาคใต้ของไทย โดยเฉพาะบริเวณอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เขากำลังตามหา ในที่สุดไรอันตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต เขาลาออกจากงานขายทรัพย์สินทุกอย่างเดินทางมาประเทศไทย และไปเช่าบ้านหลังเล็กๆที่อำเภอขนอมสถานที่ใกล้กับหาดคอเขาซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความสงบทะเลสวยน้ำสีมรกตและไร้แสงสีเสียงห่างไกลจากแหล่งบันเทิงที่วุ่นวายบ้านไม้ชั้นเดียวที่ล้อมรอบด้วยต้นมะพร้าวและมองเห็นวิวทะเลกลายเป็นที่พักใจพักความวุ่นวายของเขาที่ขนอมไรอันเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเขาตื่นเช้ามาด้วยเสียงคลื่นและลมทะเลที่พัดเบาๆแทนเสียงรถติดและอีเมลเร่งด่วนเขาเริ่มเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านทั้งการออกเรือประมงเก็บมะพร้าวและทำอาหารท้องถิ่นไรอันชอบพูดคุยกับชาวบ้านไรอันหลงรักการเดินเล่นริมชายหาดในยามเย็นไปนั่งร้านกาแฟท้องถิ่นร้านเล็กๆที่ชาวบ้านเปิดขึ้นทุกอย่างเรียบง่ายจนเขาหลงไหลและไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตหรูหราแบบเดิมอีกนอกจากการพักผ่อนเขายังใช้ความรู้และประสบการณ์จากการทำธุรกิจช่วยเหลือชุมชนไรอันเสนอไอเดียให้กับชาวบ้านในพื้นที่เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์เพื่อขายสินค้าพื้นบ้านเช่นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและผลิตภัณฑ์จากทะเลเขายังช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของขนอมผ่านสื่อโซเชียลของตัวเองคืนหนึ่งขณะนั่งมองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าพร้อมเสียงคลื่นกระทบฝั่งไรอันรู้สึกสงบในแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขาเข้าใจแล้วว่าชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่การไล่ล่าความสำเร็จหรือเงินทองแต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเรียบง่ายในแบบที่ใจต้องการไรอันไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้เลยเขาค้นพบว่าชีวิตที่เงียบสงบที่ขนอมชายหาดเล็กๆที่สวยงามและมิตรภาพจากคนท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขอย่างแท้จริงมากกว่าการเป็น CEO ในเมืองที่ไม่เคยหลับไหลอย่างแมนฮัตตันไรอันกับร้านกาแฟท้องถิ่นริมชายหาดคอเขาทุกเช้าไรอัน แอนเดอร์สันจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเดินเล่นไปยังร้านกาแฟท้องถิ่นเล็กๆที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านที่เขาเช่าอยู่ร้านกาแฟแห่งนี้เป็นร้านไม้เรียบง่ายที่ตั้งอยู่ริมชายหาดคอเขามีต้นมะพร้าวล้อมรอบและมีวิวทะเลสวยงามที่ไรอันหลงรักตั้งแต่วันแรกที่มาถึงร้านนี้มีชื่อว่ากระท่อมกาแฟริมเลเป็นร้านของป้าอุไรหญิงวัยกลางคนผู้ยิ้มแย้มตลอดเวลาป้าอุไรชงกาแฟด้วยวิธีดั้งเดิมที่ใช้หม้อต้มและถุงชงกาแฟเธอเสิร์ฟกาแฟในแก้วใสแบบโบราณทุกครั้งที่ไรอันมาที่นี่เขาจะสั่งกาแฟดำร้อน1 แก้วพร้อมปลาท่องโก2 ชิ้นไรอันหลงไหลในความเรียบง่ายของร้านนี้ที่นี่ไม่มีเครื่องชงกาแฟราคาแพงไม่มีเมนูซับซ้อนมีเพียงกาแฟหอมกรุ่นกลิ่นมะพร้าวจากลมทะเลและบทสนทนาอันอบอุ่นจากป้าอุไรบางครั้งไรอันจะนั่งอ่านหนังสือหรือเขียนบันทึกความคิดของเขาในสมุดขณะที่มองดูคลื่นทะเลที่ซัดเข้าหาฝั่งป้าอุไรมักพูดกับไรอันว่าเขาดูเหมือนคนที่ค้นพบสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้วแม้ไรอันจะหัวเราะทุกครั้งที่ได้ยินแต่ในใจลึกๆเขารู้ดีว่าคำพูดของป้าอุไรนั้นจริงสำหรับไรอันร้านกาแฟริมเลไม่ใช่แค่สถานที่ดื่มกาแฟแต่เป็นสถานที่ที่ทำให้เขาได้หยุดคิดทบทวนและซึมซับความสุขเล็กๆที่เคยมองข้ามในอดีตมันทำให้เขารู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองและโลกธรรมชาติที่เขาเคยละเลยมาตลอดชีวิตและนี่คือเหตุผลที่ทุกเช้าไรอันจะมาที่นี่เสมอไม่ใช่แค่เพื่อลิ้มรสกาแฟแต่เพื่อสัมผัสความสุขที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งที่เขาได้พบในชีวิตใหม่ที่ขนอมไรอันกับโฮมสเตย์ริมทะเลในดอนสักหลังจากใช้ชีวิตที่ขนอมมาระยะหนึ่งไรอัน แอนเดอร์สันเริ่มอยากไปสัมผัสวิถีชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้นของคนท้องถิ่นเขาได้ยินจากชาวบ้านในละแวกว่าที่ดอนสักซึ่งติดกับอำเภอขนอมอยู่ในเขตของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีชุมชนชาวประมงเล็กๆที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตเรียบง่ายดั้งเดิมและมีโฮมสเตย์ริมทะเล
สำหรับนักเดินทางที่ต้องการพักผ่อนกับวิถีชีวิตชาวเลแบบดั้งเดิมไรอันไม่ลังเลที่จะจัดกระเป๋าและออกเดินทางเมื่อมาถึงโฮมสเตย์ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆติดทะเลที่ล้อมรอบด้วยเรือประมงเก่าๆไรอันรู้สึกถึงความสงบที่หาที่ไหนไม่ได้บ้านพักนี้ดำเนินการโดยครอบครัวชาวประมงท้องถิ่นซึ่งมีลูกสาววัย 27 ปีชื่อว่าแก้วตาคอยช่วยดูแลนักท่องเที่ยวแก้วตาเป็นหญิงสาวหน้าตาน่ารักที่มีผิวสีน้ำผึ้งหุ่นบางร่างน้อยผมดำยาวสลวยเธอเป็นคนอ่อนโยนแต่กระฉับกระเฉงเธอพูดภาษาอังกฤษได้ดีพอที่จะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวมีความจริงใจในคำพูดและท่าทางของเธอทำให้ไรอันรู้สึกสบายใจในวันแรกแก้วตาพาไรอันเดินชมชุมชนชาวประมงไรอันได้เห็นวิธีการซ่อมแหออกเรือจับปลาและการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายของคนในชุมชนท้องถิ่นทุกสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขานึกถึงคำถามในใจว่านี่หรือเปล่าที่ชีวิตควรเป็นตอนเย็นแก้วตาชวนไรอันช่วยเตรียมอาหารมื้อเย็นซึ่งเป็นปลาสดๆที่เพิ่งจับมาได้จากทะเลทั้งสองนั่งย่างปลาด้วยกันที่บ้านโฮมสเตย์ใต้แสงจันทร์ที่สุกสว่างไรอันมองแก้วตาที่กำลังเล่าเรื่องราวของครอบครัวเธอด้วยความภูมิใจเขาสัมผัสได้ถึงพลังของผู้หญิงที่มีหัวใจอิสระและมุ่งมั่นในคืนนั้นเองไรอันนอนฟังเสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่งในห้องพักเล็กๆที่ไร้เครื่องปรับอากาศเขารู้สึกถึงความสุขที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนความสุขที่เกิดจากการเชื่อมโยงกับธรรมชาติและผู้คนที่จริงใจตลอดระยะเวลาที่ไรอันพักอยู่ในโฮมสเตย์เขาและแก้วตาเริ่มสนิทกันมากขึ้นทั้งสองแบ่งปันมุมมองชีวิตที่แตกต่างกันออกไปไรอันเล่าถึงชีวิตในนิวยอร์กขณะที่แก้วตาเล่าถึงความฝันที่จะพัฒนาชุมชนของเธอให้ดีขึ้นทั้งสองต่างรู้สึกว่าอีกฝ่ายคือโลกที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเมื่อถึงเวลาที่ไรอันต้องกลับขนอมเขาเดินทางกลับด้วยหัวใจที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆจากดอนสักและเขารู้ดีว่าการพบเจอแก้วตาอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่คาดฝันหลังจากกลับมาที่ขนอมไรอันพบว่าความทรงจำเกี่ยวกับดอนสักและช่วงเวลาที่เขาใช้ร่วมกับแก้วตายังคงติดอยู่ในใจ เขาอดไม่ได้ที่จะคิดถึงรอยยิ้มที่สดใสและแววตาอันแสนอ่อนโยนของเธอ รวมถึงความสงบสุขที่เขาสัมผัสได้จากการใช้ชีวิตในชุมชนชาวประมง ไม่นานหลังจากนั้นไรอันตัดสินใจส่งข้อความหาแก้วตา เขาเริ่มด้วยข้อความง่ายๆ เช่น สวัสดีครับแก้วตาวันนี้ชุมชนสงบเหมือนเดิมไหม แก้วตาตอบกลับอย่างรวดเร็วสวัสดีค่ะคุณไรอันชุมชนสงบเหมือนเดิมค่ะแต่ทุกคนคิดถึงคุณนะคะจากนั้นทั้งสองก็เริ่มส่งข้อความหากันบ่อยขึ้นแก้วตามักเล่าเรื่องชีวิตประจำวันในชุมชนเช่นการช่วยพ่อแม่ออกเรือหรือเรื่องราวขำขันที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านส่วนไรอันก็เล่าถึงกิจวัตรประจำวันของเขาที่ขนอมเช่นการออกไปนั่งจิบกาแฟที่ร้านโปรดหรือการเขียนบันทึกเกี่ยวกับชีวิตใหม่ของเขาในใจลึกๆทั้งสองต่างก็รู้สึกถึงความพิเศษที่เริ่มก่อตัวขึ้นผ่านการพูดคุยความจริงใจของแก้วตาทำให้ไรอันรู้สึกผ่อนคลายและไรอันก็ทำให้แก้วตารู้สึกว่าเธอได้พบคนที่เข้าใจความเรียบง่ายของวิถีชีวิตที่เธอรักการพบกันอีกครั้งหลายสัปดาห์ผ่านไปไรอันตัดสินใจเดินทางกลับไปดอนสักอีกครั้งโดยครั้งนี้เขาแจ้งแก้วตาล่วงหน้าเมื่อแก้วตารู้ข่าวเธอทั้งตื่นเต้นและประหม่าเธอไม่เคยคิดว่าจะมีชาวต่างชาติอย่างไรอันที่ยังคงอยากกลับมาหาเธอเมื่อไรอันมาถึงแก้วตาเตรียมอาหารมื้อพิเศษไว้รอเขาทั้งคู่ทานอาหารด้วยกันและพูดคุยกันอย่างสนิทสนมไรอันเริ่มเปิดใจมากขึ้นแก้วตาคุณรู้ไหมว่าผมไม่เคยคิดว่าชีวิตที่เงียบสงบแบบนี้จะทำให้ผมมีความสุขได้ขนาดนี้และคุณก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมมองเห็นโลกในมุมใหม่แก้วตานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มออกมาฉันเองก็ไม่เคยคิดว่าการเจอคุณจะทำให้ฉันรู้สึกมีแรงบันดาลใจแบบนี้คุณทำให้ฉันอยากพัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้นไปอีกความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยมิตรภาพหลังจากวันนั้นทั้งคู่ยังคงติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอไรอันเริ่มหาโอกาสมาที่ดอนสักบ่อยขึ้นและทุกครั้งที่มาเขากับแก้วตาก็จะได้ใช้เวลาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการช่วยกันซ่อมแหออกเรือไปจับปลาหรือแค่เดินเล่นริมทะเลความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆพัฒนาไปทีละนิดไรอันรู้สึกว่าความเรียบง่ายของแก้วตาคือสิ่งที่เขาตามหามาตลอดชีวิต
ส่วนแก้วตาเริ่มเปิดใจยอมรับว่าไรอันคือคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตอาจมีอะไรมากกว่าที่เธอเคยคิดติดตามตอนต่อไปทั้งไรอันและแก้วตาต่างเริ่มรู้สึกถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นขึ้นแต่ความแตกต่างของทั้งสองก็ยังคงเป็นอุปสรรคที่พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามพวกเขาจะกล้าเปิดใจและเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างจริงจังหรือไม่ความรักของทั้งคู่จะนำพาไปสู่จุดไหนในชีวิตของพวกเขาชีวิตฟุ้งเฟ้อในแมนฮัตตันของไรอันย้อนกลับไปไม่กี่ปีที่ผ่านมาชีวิตของไรอันแอนเดอร์สันเป็นดั่งฝันสำหรับใครหลายคนเขาคือซีอีโอหนุ่มไฟแรงในวัยเพียง35ปีผู้ครอบครองเพนท์เฮาส์สุดหรูย่านแมนฮัตตันซึ่งตั้งอยู่ใจกลางมหานครนิวยอร์กที่ไม่เคยหลับไหลทุกคืนเขามองเห็นแสงไฟระยิบระยับจากตึกระฟ้าที่ล้อมรอบราวกับเมืองทั้งเมืองเป็นของเขาชีวิตของไรอันเต็มไปด้วยความหรูหราเขามีรถยนต์ราคาแพงเสื้อผ้าจากดีไซเนอร์ชั้นนำและบัตรเชิญร่วมงานปาร์ตี้สุดเอ็กซ์คลูซีฟที่มีเพียงคนชั้นสูงและผู้ทรงอิทธิพลเท่านั้นที่ได้เข้าร่วมเขาเป็นหนุ่มโสดรูปหล่อที่มีรอยยิ้มชวนหลงไหลและแน่นอนว่ามันดึงดูดหญิงสาวมากมายให้เข้าหาความสนุกฉาบฉวยและการตามหาความสุขทุกคืนวันศุกร์คือช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อยความเหนื่อยล้าจากการทำงานไรอันมักถูกเพื่อนร่วมวงการชักชวนสังสรรค์ในงานปาร์ตี้หรูล่องเรือยอชท์พร้อมแชมเปญราคาแพงที่ไหลเวียนไม่ขาดสายหญิงสาวที่แต่งตัวเลิศหรูทันสมัยมั่นใจในตัวเองมักจะเข้ามาหาเขาไม่ขาดพวกเธอพูดคุยหัวเราะและทำให้ไรอันรู้สึกเป็นที่ต้องการแต่ทุกครั้งที่ปาร์ตี้จบลงและเขากลับมานั่งอยู่ในเพนท์เฮาส์ที่กว้างขวางเพียงลำพังความเงียบงันในหัวใจก็ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองนี่คือชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆหรือเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงไฟเมืองที่เคยทำให้เขาหลงไหลแต่ตอนนี้มันกลับดูว่างเปล่าความรักที่ไม่เคยเติมเต็มไรอันเคยคิดว่าการมีผู้หญิงเข้าหาเขามากมายคือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มตระหนักว่าความสัมพันธ์ที่เขามีทั้งหมดเป็นเพียงความสนุกชั่วคราวไม่มีความจริงจังหรือความลึกซึ้งหลายคนเข้ามาหาเขาก็เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจบางคนก็แค่หลงไหลในรูปลักษณ์ภาพลักษณ์หรือสถานภาพที่เขาเป็นคืนหนึ่งหลังจากงานเลี้ยงที่ใหญ่โตที่สุดในปีนั้นไรอันกลับถึงบ้านพร้อมความรู้สึกว่างเปล่าที่เกาะกินหัวใจเขาเปิดอัลบั้มภาพเก่าๆและเห็นรูปถ่ายของเขาในวัยเด็กช่วงเวลาที่เขาเคยใช้ชีวิตคอนเนคทิคัตกับครอบครัวที่อบอุ่นกับพ่อแม่ที่เต็มไปด้วยความรักรูปเหล่านั้นทำให้เขานึกถึงความสุขที่แท้จริงความสุขที่ไม่ได้มาจากเงินทองหรือชื่อเสียงเมื่อเขาเริ่มเข้าใจถึงความต้องการที่แท้จริงหลังจากคืนนั้นไรอันเริ่มตระหนักว่าชีวิตที่เขาต้องการไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความวุ่นวายอีกต่อไปเขาต้องการสิ่งที่เรียบง่ายความสงบและความสุขที่แท้จริงในชีวิตที่เขาไม่ต้องเป็นใครนอกจากตัวเขาเองและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไรอันจึงได้เริ่มมองหาสถานที่ที่จะพาเขาออกจากความวุ่นวายทั้งหมดและไม่นานเขาก็พบกับประเทศไทยดินแดนที่เขาเคยได้ยินว่ามีชายหาดที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งผู้คนที่เป็นมิตรและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่เขากำลังตามหาหลังจากที่ไรอันตัดสินใจละทิ้งชีวิตฟุ้งเฟ้อแต่ไร้จุดหมายในชีวิตในแมนฮัตตันและได้ใช้เวลาค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตในขนอมเขาก็ได้พบกับแก้วตาหญิงสาวผู้มีความเรียบง่ายและจิตใจดีซึ่งทำให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของความสงบและการใช้ชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่เงินทองหรือชื่อเสียงไรอันและแก้วตาได้ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตร่วมกันที่ดอนสักพวกเขาช่วยกันบริหารโฮมสเตย์พวกเขาได้ปรับปรุงให้มีความสะดวกสบายและทันสมัยขึ้นแต่ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของวิถีชีวิตท้องถิ่นดั้งเดิมที่เน้นการใช้ชีวิตรวมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนไรอันและแก้วตาไม่ได้มองแค่ผลกำไรจากการท่องเที่ยว
พวกเขายังมุ่งมั่นในการพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพโดยการส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสร้างโอกาสให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อให้ชาวชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นร่วมไปกับการรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นทุกๆวันไรอันและแก้วตาใช้ชีวิตคู่กันอย่างเรียบง่ายและมีความสุขแวดล้อมไปด้วยท้องฟ้าสีฟ้าและทะเลที่สวยงามพวกเขาสานสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและเข้าใจซึ่งกันและกันร่วมกันดูแลโฮมสเตย์และพัฒนาชุมชนให้เติบโตในทิศทางที่ดีโดยยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวท้องถิ่นไว้ชีวิตใหม่ที่ดอนสักไม่เพียงแต่ทำให้ไรอันพบกับความสงบภายในแต่ยังทำให้เขาค้นพบความสุขที่แท้จริงในสิ่งที่เรียบง่ายการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติและการแบ่งปันความรักและความเข้าใจที่แท้จริงกับคนที่เขารัก